นี่เท่าไหร่คะถุงหนึ่งก็20 บาท20 บาทห่อเดียวก็10 บาทเอาห่อเดียวเลยถุงหนึ่งก้อนไหมเอาไปแช่เย็นก็หายเจ็บคอเอาออกก็โล่งเลยขอบคุณค่ะจอดขวางนี่เลยจะได้ก็ต้องจอดไม่กินจ้า
แล้ว